โอ้โหทำไรอ่ะนี่มันไซส์ L แล้วนะนี่มันไซส์ L แล้วทำไมมันพุงออกเงี้ยฮะอ๋อจะนอนอีกแล้ววันอ่ะกินแล้วก็นอนเหรอม่อนอ๋อทำไรอ่ะฮะทำไรอ่ะจะไปไหนอ่ะฮะโอ้ไอ้อ้วน